เรามารีแคปเหตุการณ์เนี่ยนี่ครับคลิปนี้ฮะเข้าใจว่าปัจจุบันเนี่ยโดนลบทิ้งไปแล้วนะจากคุณแจ็คแป๊บโฮนะหรือไม่รู้ว่าเจ้าตัวลบหรือว่าโดนรีพอร์ตอะแต่เอาว่ารูปนี้ที่ว่าเป็นไอคอนิกอะคุณแจ็คบอกว่าแม้ใครจะดูถูกฉันไม่สนใจคำพูดเหล่านั้นเชี่ยแล้วก็ยืนเต้นถอดเสื้อนะฮะข้างหลังวิวแล้วก็รอบๆเป็นนักท่องเที่ยวไทยรัฐนี่เลยแจ็คแป๊บโฮความเสื่อมเสียของประเทศไทยแล้วก็คุณแจ็คแป๊บโฮหลังจากนั้นพอมีคนแนะนำไปติฉิงไปก็โพสต์ว่าที่ผมไม่ลบโพสต์คือผมไม่ต้องการหนีปัญหาอย่างน้อยๆนี่คือการผิดพลาดเพื่อแก้ไขปรับปรุงไม่ใช่ลบเพื่อให้คนลืมไปว่าเราไม่ได้ทำเราทำให้มันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ทำผมน้อมรับทุกคำด่าขออภัยด้วยครับทุกคนยังไงฮะพี่บวงเหตุการณ์นี้ขอความเห็นพี่บวงหน่อยฮะคือสำหรับผมมันเป็นเหมือนแบบว่าเรื่องที่มันไม่ซับซ้อนอ่ะมันไม่มีอะไรเยอะมากเลยพี่บวงทำไมคนมาถึงคุยกันเยอะเหลือเกินผมก็เลยไม่รู้ว่าจะออกความเห็นยังไงนอกจากแบบว่าพี่แจ็คแป๊บโฮเขาแบบว่าทำไปโดยไม่ได้คิดหน้าคิดหลังอะไรเลยมันจริงเหรอแค่นั้นเลยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างชัดเจนว่ามันแย่นะแต่ว่าถ้าจะคุยกันเรื่องนี้อาจจะคุยกันได้2เรื่องก็คือ1แจ็คแป๊บโฮเนี่ยเขาไม่ได้ทำเรื่องแบบนี้เป็นครั้งแรกทำไมคนติดตามยังเยอะอยู่2เรื่องของกาลเทศะผมว่า2เรื่องนี้คุยกันได้โอเคก่อนที่จะไป2เรื่องนั้นผมถามอันนี้ก่อนความผิดเท่านี้พี่บวงโพสต์ขอโทษแบบนี้โอเคไหมแฟร์ไหมคือผมว่าถ้าสมมุติว่าโดนลบคลิปแล้วก็โพสต์ขอโทษก็คงจะแฟร์แล้วแต่ว่าเขาโพสต์อันนี้คือเขายังไม่ได้ลบคลิปนะตอนนั้นคลิปมันเพิ่งมาโดนลบไปจากสาเหตุอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าการที่มึงทำอะไรที่ตัวมึงอาจจะมองว่าไม่ได้ผิดแต่ว่าสังคมมองว่าผิดแล้วตำหนิถ้ามึงอยากจะขอโทษอย่างจริงใจเนี่ยการลบไอคลิปต้นตอเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องทำไหมหรือว่ามันไม่เกี่ยวพี่บวงคิดว่าพูดยากเหมือนกันนะคือควรจะลบถ้าอยากจะขอโทษอย่างจริงใจควรจะลบคลิปไม่ลบคลิปมี2ประเด็น1คือเพราะว่ารู้กันอยู่คลิปมันได้เงินแต่ทีนี้ถ้าบอกว่าคลิปได้เงินอย่างนี้บอกคลิปนี้ปิด monetize ได้ไหมไม่ลบคลิปแต่ก็ไม่ได้เงินจากคลิปนี้ก็ยังไม่โอเคอยู่ดีเพราะว่าการที่มีคลิปนี้อยู่ต่อไปอ่ะมันทำให้มันมีคนไปทำตามผมเลยคิดว่าไอการที่จะมีคนไปทำตามนั่นแหละข้อสรุปมันคือควรโดนลบโอเคเข้าใจอันนี้คือแอคชั่นที่เขาควรจะทำแต่ถามว่าถ้าเขาควรจะโดนอะไรผมว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นทางการญี่ปุ่นจัดการปะเป็นเรื่องของกฎหมายถ้าเกิดว่ามันไม่ผิดกฎหมายมันก็ไม่น่าจะผิดอะไรประมาณนี้พี่บวงมองงั้นใช่แล้วก็เชียร์งั้นเราค่อยๆไล่ไปจนกว่าจะไปถึงประเด็นเรื่องกาลเทศะของพี่บวงนะผมมีจดไว้ด้วยแต่ว่าเราลองดูว่าในประเด็นของแจ็คแป๊บโฮเนี่ยแม้มันจะไม่ได้เป็นเรื่องที่ใหญ่แต่ผมมองว่าอย่างน้อยๆเราได้มาเช็คความรู้สึกตัวเองกับการติดตามข่าวอันนี้ผมว่ามีอะไรที่น่าสนใจที่น่าตั้งคำถามอันแรกคือหรือว่าคุยเรื่องประเด็นพี่บวงก็ได้เรื่องกาลเทศะการเต้นอยู่บนรถสรุปอะเรื่องเนี้ยมันเป็นอคติส่วนบุคคลไหมเพราะว่าคนมันเกลียดแจ็คแป๊บโฮอยู่แล้วหรือแจ็คแป๊บโฮมันมีชื่อทางนี้อยู่แล้วทำมาหลายรอบแล้วเป็นคนสไตล์นี้ถ้าเป็นคนอื่นทำคนอื่นถามเยอะเลยสมมติที่ยืนเนี่ยไม่ใช่เป็นแจ็คแป๊บโฮพี่บวงแต่เป็นน้องลิซ่าอันนี้ผมสมมตินะสมมติมึงเห็นคลิปเนี่ยคือน้องลิซ่าไปเที่ยวแล้วมีการถ่ายรูปเต้นอะไรเงี้ยโปรโมทฉากวิวข้างหลังเป็นภูเขาไฟฟูจิงี้ได้ไหมว่าก็ไม่ได้อยู่ดีต่อให้เป็นน้องลิซ่าน้องลิซ่าก็เต้นไม่ได้อะเต้นที่แบบว่าพื้นที่เป็นพื้นที่สาธารณะแล้วก็เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวอย่างเงี้ยได้ไหมถ้าบริบทเดียวกันนะคือน้องลิซ่าแบบว่าถอดเสื้อแล้วก็ไปยืนเต้นบนรถตรงนั้นเลยกูว่าโดนหนักกว่าเดิมนะโดนหนักโดนเละกูว่าโดนหนักกว่าเดิมนะไม่ได้อยู่ดีเพราะอะไรทำไมน้องลิซ่าถึงเต้นไม่ได้คือแยกกันก่อนถ้าเป็นระดับลิซ่านั้นลองคิดกันตามแบบว่าหลักเหตุผลถ้าเขาไปทำอะไรแบบนั้นมันอาจจะเพราะว่าแบบว่ามีการขอทางการญี่ปุ่นแล้วมีงานไปโปรโมททำคลิปมีงานถ้าเป็นแบบนั้นมันคนละบทเลยคนละบริบทถูกปะถ้าเขามีงานเขาต้องกันคนออกไปมันจะไม่ได้เป็นการสร้างความรบกวนไงมันก็จะเป็นแบบอันนั้นคือ
มีการจัดฉากมีการขอมีการกันคนทุกอย่างโอเค มีการอนุญาต แต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีการอนุญาตแล้วเป็นบริบทเดียวกันน่ะ คือต่อให้เป็นน้องลิซ่าก็โดนหนัก หมายความว่าถ้าแจ็คแป๊บโฮขออนุญาตเนี่ยไม่มีปัญหา สิ่งที่มันเป็นภาพลักษณ์ ถ้า แบบ ขออ นี้ นุญาตแล้วได้รับอนุญาตแล้วมีการจัดแจงมีการแบบทำเป็นงานอ่ะมันคืองานอ่ะ ผมว่าไม่มีปัญหาหรอกก็มันถ้าแบบว่านึกภาพง่ายๆก็คือเหมือนแบบช่วงสงกรานต์ก็มีการจัดแจงงานปิดถนนบางเส้นให้เล่นน้ำคือมันคืองานที่เซตติ้งมาแล้ว แต่ถ้าอยู่ๆแบบผมไปถือขันสาดน้ำใส่ใครก็ไม่รู้ที่เดินอยู่ตรงสีลมเงี้ยโดนด่าดิใช่ไหมไปสร้างความรังควานแล้วสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องบริบทของการขอการอนุญาตก็สำคัญนะใช่แต่ว่าทีนี้ไอ้เรื่องการละเทศะเนี่ยมันมีคนออกมาพูดซึ่งผมจะไม่ได้ว่ามันคือตัวแจ็คแป๊บโฮเลยหรือเปล่าที่เขาออกมาพูดตอนแรกๆที่เริ่มมีประเด็นก็คือแบบว่าถ้ากูไปทำที่อินเดียก็คงไม่มีใครมาด่ากูหรอกอย่างนี้คือยังไงมึงแบบว่ามองว่าคนแม่งไม่เท่ากันเหรอทำไมไปทำที่อินเดียได้ไปทำที่ญี่ปุ่นไม่ได้อะไรเงี้ยผมว่าประเด็นนี้คือเขาก็พูดไม่คิดอีกยังไงผมว่าลองมองในมุมที่ว่าถ้าแม่งมีคนทำแบบนี้ในไทยแม่งก็ไม่โอเคอยู่ดีนะยังไงถ้าสมมุติว่ายืนเต้นคุณทำในที่สาธารณะแต่ว่าคุณไปทำในที่ของตัวเองไม่เดือดร้อนใครมันก็ไม่มีใครว่าเพราะคนไทยไม่โอเคหรือว่าถ้าสมมุติว่าเป็นคนอินเดียอย่างเงี้ยคุณไปทำในที่ที่เขาโอเคมันก็ไม่มีอะไรไงแต่ถ้าคุณไปทำในโซนที่มันไม่โอเคมันก็มีปัญหาอยู่ดีมันคือการละเทศะความหมายมันก็คือแบบว่าเวลาและสถานที่บอกว่าหมายความว่าเอาเคสอินเดียมาอ้างไม่ได้ว่าทำไมทำที่อินเดียไม่โดนด่าใช่คุณจะไปรู้ได้ไงว่าทำที่อินเดียไม่โดนด่าเขาอาจจะเคยทำมาแล้วเขาไม่โดนด่าเขาอาจจะแบบว่าได้รับคำชมอะไรอย่างนี้เคยไปเต้นแผงๆแล้วแต่เราจะไม่เคยเห็นทำไมถึงมามันก็อาจจะไม่ใช่ที่ที่แบบว่าคนอินเดียให้มูลค่าไงสมมุติว่ามึงไปเต้นข้างถนนอย่างเงี้ยคนอินเดียเขาก็เฉยๆเขาไม่ได้อะไรแต่ถ้ามึงไปเต้นที่แบบว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเขาไอ้เชี่ยกูว่าเขาก็ด่าโอเคเป็นเรื่องสถานที่การละเทศะถูกไหมถ้าอย่างนั้นเนี่ยกรณีแบบนี้เหมือนกับของเคสไฮโซปิงไหมไฮโซปิงที่นอนแผ่ลองแอในรถไฟญี่ปุ่นหรือว่าในพื้นที่ทั่วไปเหมือนไหมก็แบบเดียวกันนะแต่ว่าทำไมวะไฮโซปิงเขาออกมาชี้แจงนะพี่โบเห็นคลิปไหมเขาอธิบายนะเขาบอกว่าเขากับแจ็คแป๊บโฮนี่ไม่เหมือนกันนะเขาบอกว่าแจ็คแป๊บโฮเนี่ยคือคุณไปยืนเต้นอยู่บนวิวทิวทัศน์ที่เป็นของสาธารณะแล้วคุณเหมือนเอาตัวเองไปเทียบกับภูเขาไฟฟูจิที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวของคนญี่ปุ่นแต่ว่าของผมเนี่ยผมลงไปนอนอยู่กับดินผมติดอยู่กับดินผมไม่ได้ไปลบหลู่อะไรเพราะนั้นการเล่นกิจกรรมเขาเรียกว่าอะไรแหกขนบมารยาทธรรมเนียมสังคมเนี่ยของเรา2คนต่างกันพี่บวงอันนี้คือคำชี้แจงของไฮโซปิงเขาไปนอนในรถไฟฟ้าปะเขาก็นอนคือเขาก็แค่นอนแล้วเขาก็นอนแผ่ลองแอร์พี่ผมก็เคยเห็นไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ยคือถ้ามันเป็นรถไฟฟ้ามันไม่ใช่แค่กับดินไงมันเป็นพื้นที่สาธารณะแล้วมันเป็นพื้นที่ที่เล็กแล้วผมว่าคือคนต่างประเทศอาจจะไม่ค่อยเข้าใจมารยาทคนญี่ปุ่นแต่ผมว่าไม่ใช่กับคนไทยนะกับคนไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เสพวัฒนธรรมญี่ปุ่นมาเยอะคนไทยน่าจะพอรู้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยเรื่องแบบพื้นที่โดยสารสาธารณะเนี่ยเขาจะให้เกียรติความเป็นสาธารณะมากๆแค่แบบคุยโทรศัพท์ยังโดนคนมองใช่ผมว่าคนไทยส่วนใหญ่น่าจะรู้เรื่องนี้ด้วยซ้ำนะใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมของนอนแผ่ร้องแอร์นี่เขาน่าจะเลดเบสนะก็คือปั่นคือเขารู้อยู่แล้วแต่เขาปั่นแล้วพอเรามาดูเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเปรียบเทียบกับเคสใหญ่ๆอย่างพิงกายโจจิในอดีตที่เคยมาทำอะไรประมาณนี้เนี่ยและมีไฮโซปิงมีแจ็คแป๊บโฮเนี่ยพี่บวงตอนนี้มองไอ้คอนเทนต์เรจเบสรบกวนทำให้ผู้อื่นเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดหรืออะไรเงี้ยพี่บวงมองคอนเทนต์แบบนี้ยังไงตอนนี้เป็นคอนเทนต์เด็กเหี้ยเหมือนกันนะคอนเทนต์โจจิก็เหี้ยเหมือนกันเป็นคอนเทนต์เด็กเหี้ยเหมือนกันมันเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่ามันไปกวนตีคนอื่นเหมือนกันมันไปสร้างความแบบรำคาญให้คนอื่นเหมือนกันเหตุผลที่มีคนจำนวนมากตามโจจิหรือแม้กระทั่งคนรุ่นเราสมัยก่อนพี่บวงเราก็ดูโจจิเป็นเหตุผลเดียวกับกลุ่มตลาดที่เขาตามดูแจ็คแป๊บโฮไหมมันเป็นเหตุผลเดียวกันไหมพี่บวงว่าทำไมมันยังมีคนมาคือแบบเด็กๆคือเด็กๆเห็นแล้วแบบหัวเราะเด็กๆเห็นแล้วชอบใจคือเด็กๆมันไม่ได้คิดอะไรไปเกินกว่านั้นแค่นั้นเลยพี่บวงเหตุผลที่ว่าทำไมถึงยังมีคนตามคนนี้เยอะขนาดนี้ถึงขั้นแบบ12 ล้าน subscriber พี่บวง
ใช่ เชี่ย แค่เพราะว่าตอนเด็กๆเราก็ชอบอะไรแนวๆเนี้ย อืม แต่พอโตขึ้นมามันก็มันไม่ใช่แล้ว แล้วคำถามต่อไปคือ ผมคุยกับเพื่อนผมที่เป็นคนญี่ปุ่นคนหนึ่งพี่บุ๋งผ่านทางไลน์ผมส่งคำถามไปถามเขาว่า คุณรู้สึกยังไงกับเหตุการณ์นี้ คุณแบบว่าเดือดดาลไหมคุณรู้สึกว่าไอ้คนไทยนี่แม่งเข้ามาแบบว่าแสดงความไม่เคารพดูมันคนอย่างนี้ไหมคำตอบที่ผมได้พี่บุ๋งมันไม่เหมือนกับที่ผมคิด ผมนึกไว้ว่าเขาอาจจะแบบตำหนิอย่างสุภาพ แต่ว่าเพื่อนผม อันนี้ย้ำอีกทีนึงว่าคนญี่ปุ่นทุกคนไม่ได้คิดเหมือนกัน อันนี้เอาแบบเพื่อนกันอะคนวัยเดียวกันอะผมถามเข้าไปเขาบอกว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรเลยพี่บุ๋งเพราะว่าในสังคมญี่ปุ่นอะมันมีคนเพี้ยนๆเยอะอยู่แล้วมันเกิดขึ้นเป็นประจำเขาไม่ได้มีความรู้สึกที่จะเหมารวมเลยว่าเอาประเทศไทยเป็นประเทศที่แย่มึงส่งตัวแทนที่แย่มาเขาบอกว่าเขาก็ไม่คิดมันก็คงจะเหมือนกันกับที่บางทีเราก็เจอคนญี่ปุ่นแปลกๆหรือว่าโจรญี่ปุ่นบ้างส้นตีนแต่เราก็ไม่ได้มองว่ามันทำลายชื่อเสียงประเทศญี่ปุ่นทั้งประเทศประมาณนั้นคือเพื่อนกูสื่อประมาณว่าเขาเข้าใจว่ามันมีคนแบบนี้อยู่แล้วมันก็ตราบใดที่มันไม่ได้แบบเสียหายรุนแรงไปแทงคนอื่นไปขโมยของพี่วงมันก็เป็นความจกกระเปรดของเด็กผู้ชายที่ในมุมเขาอ่ะเขาบอกว่าเขาซีเรียสมากกว่าว่าทำไมคนนี้มันถึงดังขนาดนี้ทำไมมันถึงได้รับการสนับสนุนขนาดนี้ซึ่งอย่างที่พี่วงบอกมาเมื่อกี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่น่าสนใจแต่คำถามคือมันเป็นภาพสะท้อนอะไรบางอย่างเหมือนที่หลายๆคนคาดการณ์หรือเปล่าว่าสภาพสังคมของเรามัน drop quality ลงหรือว่ามันไม่เกี่ยวพี่บงมันเป็นแค่ rising star ของcreator ยุคใหม่หรือคุณภาพของเยาวชนมันเป็นคนแบบลากหญ้าตลาดล่างไร้การศึกษาแล้วจำนวนแม่งเยอะจนแบบมันกลายเป็นพอชั่นใหญ่ของสังคมจนแบบแม่งเป็นถ้ามึงนับว่าคนเล่นอินเทอร์เน็ตในเมืองไทย40 ล้านคนนะสมมตินะเห็นไหมอยู่ในมือแม่ง12 ล้านอะไรประมาณนี้คนเขาก็พูดถึงประเด็นนี้ว่ามันเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพประชากรที่ลดลงหรือว่าไม่คนละเรื่องพี่บงอันนี้มีเหตุผลไหมเกี่ยวนะผมว่ายังไงก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่เกี่ยวคือในมุมนึงอ่ะผมไม่ค่อยมองว่าไอคนที่ตามมีปัญหาเพราะว่าผมไม่รู้ว่าคนที่ตามอายุเท่าไหร่ถ้าสมมุติว่าเขายังเด็กผมก็พอจะเข้าใจได้แต่ปัญหามันคือไอตัวคนทำมันอายุเยอะแล้วคือคุณอายุเยอะแล้วคือถ้าความคิดความอ่านคุณแม่งไม่สามารถแบบว่าประมวลผลในหัวได้ว่าไอสิ่งนี้ไม่ควรทำอย่างน้อยๆตัวคุณเป็นปัญหาแล้วพอตัวคุณเป็นปัญหาแล้วคนตามแม่งเยอะเขาก็จะยิ่งเป็นเด็กๆเขาก็จะเห็นว่าแบบไอ้เชี่ยนี้มันผู้ใหญ่ก็ทำได้นี่ว่ามันเจ๋งนี่ว่าเฟี้ยวนี่ว่าดังคนแม่งก็ทำแบบนี้แม่งดังแม่งมีตังค์ไอ้สัตว์มันก็จะเป็นแม่งได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นแม่งมีครอบครัวแม่งขับรถหรูโอ้มันก็ชิบหายดิถูกปะก็ใช่คือมันก็เพราะฉะนั้นมันเกี่ยวอยู่แล้วกับการที่แบบเชี่ยสภาพสังคมมันบาดซบขึ้นวะยังไงเหตุผลที่ว่าคนมีตังคนมีคุณภาพมีลูกน้อยลงคนไม่มีคุณภาพมีลูกมากขึ้นอันนี้เป็นเหตุผลที่อธิบายได้ไหมหรือว่ามองแบบตรงเกินอะไรอย่างนี้คือผมก็เอาตรงๆนะผมคิดว่ามันมีปัญหาแหละแต่ผมก็คงไม่รู้ต้นตอหรอกว่าแม่งเป็นเพราะอะไรจริงๆมันก็รู้สึกแค่ว่ามันมีปัญหาอยู่ในสังคมทำไมไม่รู้จะยังไงไม่รู้จะแก้ยังไงอย่างกรณีนี้เนี่ยพี่บงผมเห็นคำนี้เยอะมากอาจจะดูรุนแรงไปนิดนึงแต่ผมไม่ได้โจมตีนะแต่ผมแค่เรสประเด็นมาเขาใช้กันคำว่าอินฟูขยะพี่บงมันขนาดเลเวลนั้นเลยไหมมันอะไรคืออินฟูขยะวะถ้าเกิดว่าเวลามึงจะบอกว่าอันนี้แม่งคืออินฟูขยะพูดกันเยอะนะช่วงนี้จริงผมก็ไม่ค่อยอยากจะใช้คำนี้มันค่อนข้างแรงแต่ว่าผมจะมันก็ดูเป็นคำที่มันแรงแล้วก็โจมตีเกินแต่ก็ต้องพูดตามตรงว่าในมุมนึงมันคือเหมือนว่าคุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์คุณเป็นคนมีชื่อเสียงมันระดับหนึ่งคือคุณมันตามชื่อเลยอินฟลูเอนซ์ก็คือความสามารถในการที่เราจะโน้มน้าวพฤติกรรมความคิดความอ่านคำพูดคำจาคนอื่นได้แล้วคุณใช้มันในทางที่ไม่ดีหรือคุณใช้มันโดยที่คุณไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่ามันจะเกิดผลอะไรที่ตามมาแล้วถ้าเกิดเขาบอกว่าเป็นปัญหาในวงกว้างเขาบอกว่าเขาในมุมเขาเขาไม่ได้คิดว่ามันเดือดร้อนอะไรเลยเว้ยถ้าเกิดว่าผมทำลายทรัพย์สินรถก็มาแจ้งจับผิดกฎหมายญี่ปุ่นก็ตำรวจจับแต่ว่าผมไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนผมแค่สร้างเสียงหัวเราะและความสนุกสนานอย่างเงี้ยในมุมเขามันได้ไหมพี่บวงถ้าสมมติว่าเขาพูดแบบนั้นมันก็ย้อนกลับไปตรงที่ผมบอกว่าแบบแสดงว่าเขาอายุเยอะขนาดนั้นแล้วแต่เขาแบบเขาใช้พลังงานเนื้อสมองทั้งหมดที่เขามีแล้วเขาได้ข้อสรุปว่า
อ้เชี่ยมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะมันก็เป็นปัญหาแล้วไง นั่นคือปัญหา ยิ่งเขาพูดมาแบบนั้นเนี่ยคือมันก็ยิ่งเป็นปัญหาว่าแบบเฮ้ยใช่เหรอวะมึงประมวลผลด้วยสมองที่มึงมีแล้วอ่ะ แต่มึงก็ยังมั่นใจว่ามันไม่ใช่ปัญหาจริงเหรอ แล้วไอ้คำเนี้ยพี่บ่วงถ้าเกิดว่าเราจะไม่โจมตีใครเนี่ยมันจะต้องเข้าประมาณไหนวะมันลักษณะมันประมาณไหนวะมันถึงจะเรียกว่าไอ้ขี้นี่คนนึงมันเป็นขยะมันต้องแย่ คือ มากไหม ผมมานั่งคิดในมุมหนึ่งอ่ะผมก็คิดว่าแบบไอ้เชี่ยหรือว่าเราตัดสินเขาเกินไปวะ อ้าวเป็นไปได้ หรื นะ อ พี่ ว่าใน บ่วง มุมหนึ่งเราควรจะแบบมองในมุมของความเป็นมนุษย์ว่าแบบเชี่ยคนเรามันก็ผิดพลาดกันได้วะ อันนี้มันอาจจะเป็นความผิดพลาดครั้งเดียวของเขาหรือเปล่า พอมันคิดแบบนั้นมันก็ได้คำตอบต่อมาว่าเอ้แต่มันก็ไม่ได้ผิดครั้งแรกนะ มันก็ทำผิดบ่อย มันถึงบอกว่า อ้าวผมนึกออกแต่ว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยบางทีในความเป็นจริงอ่ะถ้ามึงไม่มีเซตข้อมูลความรู้หรือวิชั่นมุมหนึ่งมึงอาจจะไม่เข้าใจพฤติกรรมอะไรบางอย่างแล้วก็ยังทำผิดซ้ำซากได้นะในมุมกูคือกำลังจะบอกว่าถ้ามันจะทำผิดซ้ำซากโดยที่แบบว่าบริสุทธิ์ใจจริงๆเป็นไปได้ไหมผมว่ามันก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่แต่ว่าถ้าเกิดว่ามึงทำผิดแบบมึงเจตนามึงวางแผนมึงตั้งใจเน้น rage bait เนี่ยผมคิดว่านิสัยไม่ค่อยดีมันก็จะอยู่ที่ว่าเจตนาตอนเริ่มมันยังไงในมุมผมแต่ก็ผมเห็นหลายคนพูดเยอะนะคำนี้อินฟูขยะถ้าจะให้แบบนิยามกันแบบสั้นๆง่ายๆผมว่ามันก็คงจะไม่ต่างกับที่พี่บ่วงพูดเยอะเพราะว่ามันไม่มีอะไรนอกเหนือไปกว่าความรับผิดชอบต่อสังคมที่มึงจะต้องมีกับการกระทำหรือชีวิตของมึงที่มึงแบบพรีเซนต์ออกไปโดยเฉพาะถ้าเกิดว่ามึงตั้งใจด้วยนะถ้ามึงว่ามึงไม่ตั้งใจก็เป็นอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่ามึงตั้งใจเสนอออกไปมันก็มีเรื่องของความรับผิดชอบซึ่งมึงจะเป็นอินฟูประเภทขยะก็คือถ้าจะให้แบบเดาเลยไม่มีความรับผิดชอบต่อการกระทำตัวเองในระยะยาวที่มันเอฟเฟกต์สังคมแค่นั้นเองอันนี้มันน่าจะต้องใช้อภัยกับทุกคนไงหมายถึงว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามถูกไหมพี่บ่วงก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าถ้าเกิดเราจะเชื่อมกับประเด็นก่อนนั้นเนี่ยประเด็นที่ว่าประชากรคุณภาพลดเรามองเป็นถ้าเกิดว่าเราผนวกกับมุมมองของเขาคือพอคุณภาพประชากรคือเขากำลังจะบอกว่าไอ้คำว่าคุณภาพเนี่ยมันเป็นคำที่คนชนชั้นบนใช้ในการเหยียดชนชั้นเหรอใช้ในการแบ่งชนชั้นบนคือคนมีคุณภาพดีมีการศึกษามีความรู้มีการงานมีเงินมีครอบครัวที่ดีแล้วก็แบ่งลดหลั่นลงมาเหรออะไรแบบนี้ที่ผ่านมาเนี่ยชนชั้นกลางชนชั้นบนเป็นคนกำหนดมารยาทและวัฒนธรรมในการพบปะผู้คนเราสร้างมารยาทแบบนี้ว่าเราต้องปฏิบัติกันแบบนี้เราต้องพูดจากันแบบนี้เราต้องแต่งตัวกันแบบนี้แต่ว่าในยุคปัจจุบันที่คุณภาพประชากรมันลดมันทำให้ประชากรชนชั้นล่างเนี่ยมันมีจำนวนเยอะมากแล้วแจ็คแป๊บโฮเป็นเหมือนตัวแทนของชนชั้นล่างที่บอกว่าอันนี้ตัวจี๊ดของเราอันนี้คือตัวที่เราให้การยอมรับให้การสนับสนุนแล้วแจ็คแป๊บโฮเนี่ยในตัวแทนของชนชั้นล่างเนี่ยก็เอาสิ่งที่ชนชั้นล่างทำกันเป็นปกติเป็นเรื่องสนุกสนานเป็นเรื่องที่ทุกคนก็ทำมึงไปงานบวชก็เต้นถ้าไอ้เคียสอยดาวก็แก๊กประมาณเนี้ยถ้าแบบท่าเต้นเด็กแว้นประมาณเนี้ยคือท่าแบบนี้มันได้รับการยอมรับมากแต่เขาเป็นเหมือนตัวแทนชนชั้นล่างเอาท่านี้ไปแปะไว้ตรงตำแหน่งที่ชนชั้นกลางมองว่าอันนี้คือมอรัลของเรานะอันนี้คือระดับมารยาทที่เราปฏิบัติกันนะมึงจะมายืนถอดเสื้อเต้นกันแบบนี้ไม่ได้แต่ว่าวัฒนธรรมของคนชนชั้นล่างเขาจอกโกจะเกิดกันอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติแล้วมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่ไงแล้วมันในบทความก็เหมือนประมาณว่าเนี่ยมันคือการท้าทายของชนชั้นล่างที่มีกำลังส่งตัวแทนแบ็คโพขึ้นมาพี่บงผมอ่านเป็นอย่างเงี้ยแสดงว่าในบทความเขาไปผิดจุดแล้วยังไงประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ท่าทางแล้วแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่ามึงไปทำตรงไหนไอ้ท่าทางแบบนั้นไม่มีใครว่าเลยว่าชนชั้นไหนชอบทำแต่มึงไปทำตรงนั้นทำไมแล้วถ้าสมมุติคุณจะบอกว่าก็ชนชั้นล่างเรากันอยู่กันแบบชิวๆมันไม่ต้องเกรงใจกันหรอกใช่เหรออย่างนี้หมายความว่าถ้าเป็นคนชนชั้นบนอยู่ๆไปขี้หน้าบ้านคุณไม่เกรงใจกันแบบนี้คุณก็ยอมรับได้เหรอผมพนันเลยว่าต่อให้คุณเป็นคนชนชั้นอะไรมีคนมาทำอะไรไม่เกรงใจคุณคุณก็ด่าเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมารยาททางสังคมมันไม่ได้ถูกกำหนดมาโดยชนชั้นบนเว้ยมันถูกกำหนดมาโดยทุกคนในสังคมทุกคนแม่งรู้อยู่แล้วว่าทำเหี้ยอะไรเหี้ยใส่คนอื่นเนี่ยกูโดนชกแน่มันมีฟีดแบ็กกลับมาแน่แต่ว่าคุณใช้คำว่าชนชั้นล่างมาบังหน้าไอ้แบบเนี้ยคือผมก็ไม่รู้ว่าอันเนี้ยคนที่คิดแบบเนี้ยแม่งโง่จริงหรือแม่งแค่เลดเบส
แต่ว่าไม่ว่าอย่างไหนมันก็เหี้ยทั้งคู่ อืม มันเหี้ยในหลายนัยยะ ถ้าคุณเลดเบสเนี่ยมันก็เหี้ยน้อยหน่อยก็คือคุณตั้งใจแต่อย่างน้อยๆในสมองคุณไม่ยังปั่นอะ อืม แต่ถ้าคุณโง่อะคุณไม่รู้ว่าแม่งแบบว่าคุณผิดพลาดตรงไหนอ่ะอันนี้หนักเลยก็คือ มันก็อย่างที่บอกอะคุณภาพมันลดลงจริง คุณโง่โดยที่คุณไม่รู้ตัวว่าโง่อะ ไอ้ มันก็คือเครื่อง เพราะฉะนั้น ทุกคนแม่งมันก็ต้องมีมารยาทอยู่แล้ว ต้ ไม่ อง ว่า มี คุณจะเป็นคนประเภทไหน คุณคิดว่าไอ้เชี่ยคนลากหญ้าอยู่กันเนี้ยเขาไม่ได้ต้องใช้มารยาทเข้าหากันเหรอมันก็ต้องมีมารยาทของเขา อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยมึงจะมาบอกว่าแบบสังคมมันถูกตีกรอบโดยอะไร ผมยอมรับนะ มันมีกรอบบางอย่างที่คนชนชั้นบนมันตีมาให้คนข้างล่างมันอยู่ในกรอบก็จริง แต่มันมีไม่เยอะ อืม ไอ้ส่วนใหญ่ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยมันก็คือมารยาทของคนลากหญ้าที่อยู่กันมาแหละ ใช้กันทุกรุ่นทุกชั้นอ่ะมารยาททั่วไป เออ พื้นฐานอ่ะใช่ อืม ชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าตรงนี้ผมไม่บายว่ะ ไม่บาย ถ้าม นะ องแบบนั้นอ่ะเออ ไม่ใช่ตัวแทนของชนชั้นล่างฮีโร่ที่ถูกส่งขึ้นมาคานวัฒนธรรม ใช่คือผมไม่ได้จะต่อว่าคนเขียนบทความนะ แต่ถ้าในมุมมองที่ว่าถ้าเขาพยายามพรีเซนต์ว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมที่ว่ามันเป็นมุมเนี้ย ผมก็แค่มองว่ามันไม่น่าใช่ น่าสนใจคำตอบดีเห็นด้วยนะฮะ แล้วมาประเด็นต่อไป ถ้าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่มันดูเข้าใจและยอมรับไม่ได้ทุกมุม แต่เราก็ต้องยอมรับในอีกมุมหนึ่งว่าแจ็คแป๊บโพก็เป็นคนไทยพี่บวง อืม คำถามคือ ความรับผิดชอบกับความเป็นคนไทยอะเราต้องแบกรับมากน้อยแค่ไหน หมายความว่าการที่มึงเดินทางไปหลาย ๆประเทศเนี่ย แล้วมึงเป็นคนไทยที่ทั้งที่มึงเลือกไม่ได้เลยเนี่ย มึงจะต้องมีความรับผิดชอบกับความของมึงที่มึงเป็นคนไทยมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าในเวลามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นแบบเนี้ยบางครั้งชาติมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คนมันพิกอัพเป็นอย่างแรก แต่หลาย ๆ ครั้งเราก็รู้ว่ามันก็ไม่เกี่ยวมันก็เป็นเรื่องปัจเจกกับพี่บวงนึกภาพออกไหม อืม เราต้องรับผิดชอบกับชาติที่มันแปะตัวเราโดยที่เราไม่ได้เลือกขนาดไหนพี่บวง คือก็ต้องบอกเลยว่ามันก็มีความเซ็งในระดับหนึ่งนะ ถ้าสมมุติว่าผมจะโดนเลือกปฏิบัติ แค่ผมว่าผมเป็นเพื่อนร่วมชาติของคนนี้อะไรเงี้ย แต่ผมพูดตามตรงนะ ผมคิดว่าสถานการณ์นี้มันก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไร ไม่ได้ขนาดนั้น คือมันคงยังไม่ได้ทำอย่างที่พี่บิ๊กบอกอะที่พี่บิ๊กไปถามเพื่อนในญี่ปุ่นอะเอาจริงๆนะ ถ้าสมมุติมันกลับกันอะถ้าสมมติมีคนญี่ปุ่นมาทำแบบนี้ในไทย แล้วเพื่อนคนญี่ปุ่นมาถามผมอะผมก็คงก็ตอบไปแบบเดียวกัน แบบเดียว มั กัน น เป็นคำตอบของคนที่แยกแยะได้ว่าแบบ อืม เอ้ยกูเข้าใจเว้ยว่าแบบมันไม่ใช่ว่าคนญี่ปุ่นจะเป็นอย่างนี้ทุกคน อืม แน่นอนว่าไอการกระทำแบบนั้นกูก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะ มาทำแบบนี้ในประเทศกูแต่กูแยกแยะได้ ซึ่งผมก็รู้สึกว่าในมุมนึงอ่ะมองกันภาพรวมอ่ะคือประเทศญี่ปุ่นก็คงไม่ได้มองประเทศไทยแย่ขนาดนั้นกับการกระทำครั้งนี้ครั้งเดียว แต่มันไม่ได้หมายความว่าถ้าสมมุติว่าในอนาคตแม่งก็ยังมีคนทำอย่างนี้อยู่แล้วมุมมองมันจะไม่เปลี่ยน มันก็เหมือนที่ผมไม่รู้ช่วงนี้มันหายไปยัง แต่ว่าถ้าช่วงก่อนหน้านี้มันแน่นอนคือทั่วโลกจะรู้ว่านักท่องเที่ยวชาวจีนแม่งประสบซกมกหน่อยทั่วโลกจะรู้กันอยู่แล้วแต่ปัจจุบันผมก็ไม่รู้นะการเวลามันเปลี่ยนมันเป็นไง คือถ้าสมมุติว่ามันเป็นบ่อยๆอ่ะเดี๋ยวเอาไว้ญี่ปุ่นเขาก็จะมองเราเหมือนที่เมื่อก่อนเขามองทัวร์จีนโอเค มันขึ้นอยู่กับดีกรีมากกว่ามันขึ้นอยู่กับจำนวนเข้าใจได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเคสเนี้ยผมว่ามันดีเลยมันมีขึ้นมาเนี่ยคืออย่างน้อยๆเนี่ยเราก็พยายามในฐานะคนไทยอ่ะเราเตือนคนไทยด้วยกันโดยเฉพาะเรามีกระบอกเสียงใช่ไหมล่ะก็เตือนคนไทยด้วยกันแบบมันคือเราแค่ทำตัวให้แบบว่าไม่ต้องสุภาพมากอ่ะก็คือคิดว่าถ้ามีคนมาเที่ยวบ้านเราเขาไม่อยากให้เราเราไม่อยากโดนอะไรเราก็อย่าไปทำแบบนั้นกับบ้านเขาแค่นั้นมันไม่ได้ยากเลยเพราะฉะนั้นคำถามที่สำคัญสุดท้ายของเรื่องนี้คือเราจะร่วมกันป้องกันเรื่องนี้ได้ยังไงฮะพี่บวงมันควรจะต้องผลักดันกันไปทางไหนหรือว่าแค่ไม่กดไลค์ไม่กดแชร์ไม่กดดูเหมือนที่เขาบอกกันเนี่ยมันพอแล้วไหมหรือต้องส่งเสียงด้วยมันน้องบางคนมันงงว่าแบบเหตุการณ์นี้ผมต้องรีแอคยังไงครับพี่คือผมแค่อยู่เฉยๆได้ไหมผมไม่แชร์ได้ไหมตรงนี้น่าสนใจนะตรงนี้น่าสนใจคือมีคนออกมาพูดหลายคนว่าแบบก็อย่าแชร์อย่าให้แสงอะไรแบบนี้เราควรจะรีแอคยังไงกับเรื่องแบบนี้ถ้าจะถามมุมมองผมตรงๆผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยคุณจะแชร์หรือคุณจะไม่แชร์มันไม่ได้ช่วยเพราะว่าอัลกอริทึมมันไม่สนใจเรื่องของการที่จะให้แสงไม่ให้แสงเขาเราไปตัดกันที่อัลกอริทึมสุดท้ายอัลกอริทึมมันก็รันไปของมันอยู่แล้วเขาก็จะไปโชว์ให้กับคนที่เขาสนใจเป็นกลุ่มตลาดของเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมไม่ได้จะบอกว่า
งั้นก็แชร์เลย แต่ผมแค่จะบอกว่าไม่ว่าคุณจะแชร์หรือไม่แชร์ ถ้าจะประเมินจากอัลกอริทึมคิดว่าไม่น่าช่วย อืม แต่ถ้าคุณคิดว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่ไม่ดีจริง ๆ เนี่ย ก็คือกดบล็อกหรือรีพอร์ตไปอาจจะเป็นสิ่งที่เวิร์กกว่า ที่จะมีผลกับอัลกอริทึมมากกว่า กดบล็อก อ่า เป็นทางที่ดีกว่า ใช่ใช่กดบล็อกน่าจะเป็นทางที่ดีกว่า แล้วก็อาจจะมีการ ผมว่าการหยิบยกมาพูดคุยกันแบบเนี้ยมันก็มีประโยชน์นะ ก็คือคุยกันว่าแบบเอ้ยอันนี้แม่งไม่โอเคเลยว่ะคือคุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงไม่จำเป็นต้องอะไร แต่ถ้าคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องที่มันมีผลกระทบจริงๆอ่ะคุณคุยกับเพื่อนแล้วก็แบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เกี่ยวกับเรื่องนี้กับเพื่อนคุณอ่ะ มันก็มีประโยชน์นะ แล้วบางคนเขาบอก มัน ว่า เหมือนแบบเอาข่าวสารบ้านเมืองมาคุยอ่ะนึกออกใช่ปะ บางคนเขาบอกว่า ผมมองแบบนั้น ไอ้กรณีของแจ็คแป๊บโฮเนี่ย คือถ้าเกิดว่ามึงดูนิสัยเขาว่าเขาทำมาหลายรอบแล้วขึ้นไปยืนบนเคาน์เตอร์อาหารก็เคยทำมาแล้วในร้านอาหารอะไรเงี้ยแล้วก็ดูสไตล์การรับผิดรับชอบเรื่องตัวเองก็ยังดูเป็นทรงเหมือนประมาณเดิมพี่บวงเขาก็เลยบอกว่า แต่ถ้าเคสแบบเนี้ยแค่มึงบล็อกแค่มึงไม่พูดอ่ะมันไม่พอปะวะมันต้องเพราะว่ามันไม่มีกฎหมายอะไรไปจัดการอ่ะมันไม่ผิดกฎหมายอ่ะมันก็เลย ใช่ถ้าจะพูดตามตรงคือมันไม่มีกฎหมายและนอกจากมันไม่มีกฎหมายแล้วอะทุกอย่างของโซเชียลมีเดียมันก็เอื้อให้คนที่ทำแบบนี้สามารถสร้างเงินทองได้ไง อ่า อันนี้มันเป็นตัวสำคัญเลย คือเขาทำเงินได้อะเออ มีคนหนึ่งเขียนบทความบอกว่ายุคโซเชียลมีเดีย 2025 มันคือยุคที่ระบบออกแบบมาให้รางวัลคนเลวพี่บงเห็นไหม มันไม่เชิงให้รางวัลคนเลวหรอก มันให้รางวัลคนมีแสง คนดีมันก็ได้ผลจากตรงนี้ด้วย แต่ว่าคนบัดซบมันก็ได้ไปด้วย ใช่มันคือ attention seeker เป็นยุคนี้ก็จะสร้างสิ่งแบบนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นมันยังเป็นเรื่องที่มันจะต้องหามาตรการควบคุมไหมมันจะต้องเรียกร้องไปให้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียจะต้องแอคชั่นอะไรไหมหรือว่ามันเป็นเรื่องที่ช่างแม่ง แพลตฟอร์มไม่แอคชั่นอยู่แล้ว เพราะว่าแพลตฟอร์มก็ได้ตังค์ด้วย แน่นอน การทำงานเนี่ยก็คือยิ่งครีเอเตอร์ได้ตังค์แพลตฟอร์มยิ่งได้ตังค์เพราะฉะนั้นเนี่ยแพลตฟอร์มไม่มีแรงจูงใจที่จะแก้ไขเรื่องพวกนี้ แล้วถ้า การ เกิด ที่จะแก้ไขเรื่องพวกนี้มันต้องเป็นเรื่องของรัฐบาล ถ้าไม่ผิดกฎหมาย ผมคิด ญี่ปุ่น ว่า เนี่ย นะ มันก็ทำอะไรไม่ได้ไหมพี่บวงสุดท้ายแล้วอะมันก็ได้แต่พูดตำหนิแล้วก็เรื่องของมึงจะฟังไม่ฟังก็ใช้เวลา มันมี ไป วิธีบีบหลายแบบนะ ถ้าดูอย่างเกาหลีอ่ะ อ๋อ เกาหลีเอาจริงนะ ดำเนินคดี โดยเฉพาะว่าถ้าเป็นนักท่องเที่ยว อืม ไอ้จอห์นนี่โซมาลีใช่ปะ ใช่ โดนแบบจอห์นนี่โซมาลีนี่ไม่ตลกนะเว้ยชีวิตพังเลยนะ โอ้ เว้ย แต่ว่าจอห์นนี่ซอมารีกับแจ็คแป๊บโคก็ต้องพูดว่าคนละสเกลคือ ก็จริง มันไม่ได้แจ็คแป๊บโคไม่ได้หนักขนาดนั้น ประมาณนี้ ใช่ ใช่ไหมล่ะ แต่ว่ามันก็เป็นตัวอย่างไงว่ามันต้องเป็นรัฐบาลที่ดีลกับคนพวกนี้ ไม่ใช่แพลตฟอร์ม ผมคิดว่ารัฐบาลญี่ปุ่นก็มองว่าเคสอย่างเงี้ยมันกระจอกมากมันไม่ได้รบกวนอะไรเขามากเท่าไหร่แล้วก็ ใช่ ถ้าเกิดว่ามันเป็นข่าวขนาดนี้ทุกคนมันรับรู้แล้วมันก็เรียกว่ามึงก็ใช้โควต้าจังไรได้ไม่เยอะมากเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่ามึงใช้อีกก็อาจจะ ใช่ ไม่มีผลลัพธ์ออกมาเหมือนเดิม ก็คือถ้าเป็นรัฐบาลไทยอ่ะกูว่าก็แค่ประกาศเลยว่าแจ็คแป๊บโฮนี่ไม่ต้องออกนอกประเทศตลอดชีวิต แบบเนี้ยยึดวีซ่าแบบว่ายึดเลยว่าแบบห้ามบินตลอดชีวิตอะไรแบบเนี้ยหรืออาจจะแบบ5 ปี 10 ปีว่าไป คือมันก็ไม่ได้เป็นการจับขังอะไรอย่างงี้เนี่ยว่าแต่ว่ามึงมีแอคชั่นหน่อยอ่ะ แล้วมันก็จะดีกว่า มันไม่ยาก จริงๆ มันไม่ยากเลยรัฐบาลอ่ะแม่งทำได้ถูกปะ ใช่ ซึ่งผมว่าอันเนี้ยจะเป็นคำตอบที่ผมจะมาคุยคือเรื่องแบบนี้นะ ถ้ามันไม่มีการขยับอะไรของส่วนกลางนะมันก็จะมาเป็นขี้ปากชาวบ้านแล้วมันก็จะมาเป็นเรื่องปัญหาความขัดแย้งทะเลาะกันไปมาด่ากันไปด่ากันมาอย่างนี้แหละผมคิดว่า ใช่ อยากจะให้ประชาชนมันไม่ต้องมานั่งดราม่าเยอะมันต้องมีใครเทคแอคชั่นไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งเราหรือฝั่งเขาอะให้มันแบบว่าให้รู้ว่ามึงทำอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ไม่งั้นมันก็จะนั่งคุยกันไปเรื่อยแล้วก็ลามไปถึงความเกลียดชังมันก็จะยิ่งผุดขึ้นไปเรื่อยตอนนี้แจ็คแป๊บโคมันจะโดนเผาทั้งเป็นแล้วไอ้เหี้ยบางคนมันก็แบบเกลียดหน้ามากประมาณ คือ นั้น ทุกอย่างมันจบได้ด้วยรัฐบาลที่มันแบบว่าทำอะไรสักอย่างมันไม่ต้องรุนแรงมันไม่ใช่ถึงขั้นว่าแบบเราต้องไปฆ่าไปขังไปอะไรเขาอะ ใช่ แต่ก็ลงมือเหมือนแบบตีตูดอะอารมณ์แบบตีตูด บทสรุปสุดท้ายคือชื่อไลฟ์ของเราพี่บวงถ้าเกิดว่าผมจะนำเสนอมุมคิดแบบนี้ต่อเพิ่มได้ไหมว่าแจ็คแป๊บโฮเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าเป็นฮีโร่เป็นเอนเตอร์เทนเนอร์มือทองแห่งยุคที่เรียกว่าประสบความสำเร็จอะบางคนก็ไม่ชอบไม่อินกับคอนเทนต์ประมาณนี้ก็คือเป็นอินฟูขยะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วถ้ามึงจะมองประเทศไทยแบบเป็นองค์รวมมึงจะมองเราเป็นแบบทีมไทยแลนด์แจ็คแป๊บโฮมันก็เป็นขยะที่เราสร้างขึ้นมาป่าววะ มันก็ใช่นะ
สังคมจริงๆแล้วมันมีหลากหลายชนชั้นมันเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแต่คุณภาพที่เราจะเติบโตขึ้นไปได้ให้กับทุกๆชนชั้นมันก็มาจากส่วนกลางที่มันดีที่มันแจกจ่ายให้กับประชากรมีคุณภาพชีวิตมีสวัสดิการที่ดีการที่ประเทศเราเนี่ยความห่างของชนชั้นมันเยอะกลุ่มคนรวยก็กระจุกเป็นก้อนกลุ่มคนจนแม่งก็เป็นก้อนที่ใหญ่แต่ว่าสองชนชั้นเนี่ยแม่งไม่สนหมากันละเพราะว่าผลประโยชน์มันไม่ทับลายกันมันหักล้างกันมันก็แยกกันอยู่แล้วกลายเป็นว่าพอมึงแยกกันอยู่ไปเรื่อยโลกของสังคมชนชั้นแรงงานชนชั้นล่างมันก็ยิ่งเติบโตยิ่งมีพลังยิ่งมีสเกลมากขึ้นแล้วถ้าเกิดว่ามึงยังแยกกันอยู่เป็นชนชั้นแบบนี้มึงไม่แบ่งปันทรัพยากรคุณภาพชีวิตและการศึกษาให้มันเฉลี่ยเท่าๆกันได้นั่นหมายความว่าสองกลุ่มมันก็จะมีพฤติกรรมวัฒนธรรมที่แม่งฉีกขาดแยกออกไปผมเลยมานั่งมองแล้วก็มานั่งถามตัวเองว่ามันเป็นความละเลยและเพิกเฉยของสังคมชนชั้นของเราไหมที่สร้างขยะแบบนี้ออกมาเป็นจำนวนมากไม่ใช่แค่ตัวอินฟลูแต่เป็นผู้ติดตามก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันสามารถสรุปเป็นแบบนั้นได้หรือเปล่ามันมีข้อผิดพลาดหรือว่าผมมองตรงไหนมากน้อยเกินไปไหมเพราะว่าคือที่ผ่านมาเราคุยกันเรื่องคลั่งชาติรักชาติเกียรติของชาติมาเยอะแต่สำหรับผมอะในกรณีแบบเนี้ยถ้าเกิดเราจะมองเรื่องนี้เป็นองค์รวมหรือเป็นแบบเป็นเรื่องของรักชาติมันคือการมองไปที่ต้นตอและสิ่งที่มันเป็นอยู่ว่ามันก็เป็นความรับผิดชอบองค์รวมของพวกเราหรือเปล่าวะที่เราก็สร้างสรรค์สังคมแบบนี้ขึ้นมาแล้วเราก็ยินยอมแล้วก็ยอมรับที่จะแยกกันอยู่แล้วก็ข้างบนก็ไม่ต้องสนใจข้างล่างให้แม่งกันอยู่โกโลโกโสกันไปอะไรเงี้ยในมุมผมที่ผมมองไปที่สถานการณ์ประเทศเราผมรู้สึกว่ามันก็คือผลผลิตของเราที่เราสร้างกันขึ้นมาแล้วแจ็คแป๊บโฮจะไปญี่ปุ่นไม่ได้ถ้าแจ็คแป๊บโฮไม่มีผู้สนับสนุนมากขนาดนี้แล้วผู้สนับสนุนของแจ็คแป๊บโฮมันจะมากมันก็เกิดจากปัจจัยอะไรมันก็คือคนในเซกชันเขามันเติบโตมากและเยอะมากใช่ไหมล่ะอันนี้ได้ผมว่ามองแบบเพลนๆอ่ะจะแก้ไงทีนี้ก็เมื่อกี้คนชนชั้นกลางกับคนชนชั้นบนก็ต้องไล่ปี้กันตอนเนี้ยคือมันก็ไม่ได้แก้ปัญหาด้วยการปี้อย่างนั้นแต่ถ้าเกิดว่าจะพูดถึงในเรื่องของวิธีการแก้แบบรูปธรรมอ่ะมันก็คือการลดความเหลื่อมล้ำเพื่อที่มึงจะกระจายทรัพยากรเศรษฐกิจข้าวยากหมากแพงแล้วเงินให้มันไปอยู่กับคนทุกคนได้คนทุกคนมันจะได้ยกระดับการศึกษาและจิตวิญญาณแล้วก็จริยธรรมในจิตใจมันจะได้มีมารยาทไงเฮียประมาณนั้นนะถ้าเกิดกูเดาสรุปคร่าวๆเฮ้ยพูดถึงเรื่องนี้แม่งทำให้ผมนึกถึงเรื่องนึงได้เลยพี่บิ๊กทำไมอะเรื่องไหนประเด็นนี้เลยทำไมพี่บิ๊กรู้จักบิลลี่ไอริชแน่นอนอยู่แล้วโอ้บิลลี่ไอริชนักนี่ร้องสาวทรงบึ้มนักร้องสามที่มีคุณภาพดีอ่ะก็ร้องเสียงดีเพลงเพราะทรงบึ้มไหมพี่บวงพี่บิ๊กเห็นเขาทวีตถึงอีลอนมัสก์ไหมเห็นผ่านสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าบิลลี่ไอริชทวีตอะไรถึงอีลอนมัสก์นะครับพูดเป็นภาษาไทยคร่าวๆอาจจะไม่ได้ตรงกับที่เขาทวีตแบบเป๊ะๆนะไม่โค้ดเขาพูดมาว่าไอ้เชี่ยอีลอนมัสก์มึงแม่งคนหัวควยทำไมมึงเป็นแบบว่าเศรษฐีแบบหมื่นล้านแสนล้านทำไมมึงไม่เอาเงินไปบริจาคช่วยเหลือคนวะเห็นแบบนี้เวิร์กไหมก็แบบเพราะมันเป็นปัญหาของการที่แบบว่าเอาก็คนรวยมันควรจะแบบว่าเอาเงินมาช่วยคนจนว่าจะได้ลดปัญหาความเหลื่อมล้ำไม่อันนี้ผมว่าบิลลี่เอลิชไม่เมคเซนส์ผมว่าน้องควรจะร้องเพลงไม่ควรจะมาคุยเรื่องการเมืองเพราะน้องอาจจะไม่รู้เรื่องการเมืองผมว่าเอาแล้วถ้าอย่างนี้มันจะทำยังไงให้แบบว่ามันลดความเหลื่อมล้ำถ้ามันไม่เอาเงินจากคนรวยมาให้คนจนในมุมพี่บิ๊กมันต้องเอาเงินจากคนรวยมาให้คนจนแต่ว่าไม่ใช่อีลอนมัสก์มันเป็นคนที่รับผิดชอบเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของระบบมึงไปด่าอีลอนมัสก์ไม่ได้มึงไปด่าระบบต้องไปรัฐบาลคือระบบมันไม่ควรจะแน่นอนว่ามึงไม่ควรจะอยู่กันแบบคอมมิวนิสต์แต่อย่างน้อยๆถ้าเกิดว่ามึงไม่คำนึงถึงคุณภาพชีวิตของเพื่อนร่วมชาติมึงเลยเขาจะถีบตัวขึ้นมาเป็นคนที่มีคุณภาพเพิ่มขึ้นมันก็จะยากไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่มีทรัพยากรแล้วจะเป็นคนไม่มีคุณภาพนะไม่ใช่แต่ว่า in general ถ้ามึงไม่มีคุณภาพชีวิตคุณภาพการศึกษาหรือจิตวิญญาณมึงมันก็จะน้อยไงเพราะฉะนั้นในเรื่องของคุณภาพประชากรมันก็ต้องอยู่ที่คุณภาพส่วนกลาง
ผมก็เลยมองประมาณเนี้ยพี่บงคิดว่ามันมีความเชื่อมโยงไหมล่ะมันคนละประเด็นกับน้องบิลลี่ไอริชกับอีลอนมัสก์เมื่อกี้นะผมคิดว่ามันคงไม่ใช่ประเด็นเดียวกันแบบเป๊ะๆหรอกแต่มันเชื่อมโยงตรงที่มันมีมุมมองของคนที่มองว่าทำไมคนรวยไม่เอาเงินมาให้คนจนวะเอาอย่างนี้คิดไม่ได้ นึกออกใช่ นี่ ไหม คิดอย่างนี้ไม่ได้คิดอย่างนี้ไม่ได้นี่ อืม ทำไมคนรวยแล้วต้องเอาเงินมาให้คนจนนะไม่มีใครอยากจะเอามาให้อยู่แล้ว ถ้ามึงจะเอาไปให้คือมึงโดนบังคับไอ้เชี่ยก็คือระบบภาษีระบบแท็กหรือว่าสวัสดิการมันต้องควบคุมตรงนั้นมากกว่าใครมันจะอยากเอาเงินไปให้คนอื่นมาถ้าเกิดว่ามันเป็นเงินมึงอะมันไม่จำเป็นนี่ เรื่องนี้ผมเคยคิด แล้ว ยังไง ผมก็คิดว่ามันไม่สามารถทำได้ในความเป็นจริง หมายถึงเรื่องอะไร ที่พี่พูดอะ เรื่องสวัสดิการเหรอ การที่จะให้รัฐบาลมันเป็นตัวกระจายเงินจากข้างบนมาสู่ข้างล่างโดยเท่ากัน คือ มันก็ทำไม่ได้ มันทำไม่ได้แบบ literally อ่ะมันทำไม่ได้ แต่ว่ามึงเพิ่มคุณภาพชีวิต โดยการที่มึงมีประเทศที่ตำรวจมึงทำงาน คุณครูมีคุณภาพ อาหารสะอาด เด็กมีการศึกษาที่ดีอ่ะมึงเข้าใจไหมตรงเนี้ยทำไม่ได้อ่ะพี่บวง ใช่ ทำไมวะ ปัญหามันคือ คนข้างบนมาคุมอำนาจเยอะเกินไปแล้วอะ ก็ใช่ไงก็คือประเด็นคือว่าประเทศเราอ่ะชนชั้นมันฉีกไงคนข้างบนมันคุมอำนาจแล้วมันก็ไม่กระจายมาข้างล่าง คือถ้าโครงสร้างมันจะเปลี่ยนอะมันต้องเปลี่ยนโดยชนชั้นบนนึกออกปะ ใช่ คือบนโลกเราอ่ะแม่งมีประเทศที่มันทำได้นะ ผมไม่ได้จะบอกว่าแม่งทำไม่ได้นะไม่มีทางทำได้บนโลกนี้ อืม เพราะว่าบนโลกเราอ่ะ มันมีประเทศที่มันทำได้เว้ย ใช่ แต่ไอ้ตอนที่มันทำได้อ่ะ ชนชั้นบนกับชนชั้นล่างอ่ะมันไม่ได้ห่างกันมาก ใช่ ชนชั้นล่างมันยังมี bargaining power ที่จะบีบชนชั้นบนได้ว่า มึงมีอำนาจตอนนี้ มึงต้องเปลี่ยนให้ระบบเนี่ยแม่งเอื้อประโยชน์ต่อทุกคน อืม ไม่งั้นมึงจะไม่มีอำนาจ พวกกูก็ยังมีอำนาจอยู่เหมือนกัน ที่จะงัดกับมึงได้ อืม ตอนนั้นน่ะมันเลยเปลี่ยนได้ไง ใช่ แต่ว่าตอนเนี้ยคนข้างบนกับคนข้างล่างอ่ะ คือคานงัดมาไม่เท่ากันแล้ว อ่า คนข้างล่างต่อให้จะส่งเสียงเรียกร้องมากแค่ไหนว่าแบบเฮ้ยมึงช่วยเปลี่ยนหน่อยเถอะ แต่คนข้างบนก็คือมันแบบว่าคานงัดมันหนักมากอ่ะมันงัดไม่ขึ้นอ่ะ ใช่ อันนี้ก็คือ ผมก็เลยมองว่ามันพอมันเป็นแบบนั้นมันทำได้ยากมากที่มันจะเปลี่ยนระบบ อันนี้เราเห็นตรงกัน เรื่องนี้เราเห็นตรงกันคือ เปลี่ยนทาง practical มันทำได้ แต่ว่าคนที่มันทำได้มันไม่ทำแต่ว่า ใช่ มันไม่ใช่ว่ามันทำไม่ได้ ซึ่งเป็นคนละประเด็น ใช่ กับบิลลี่ไอริชกับอีลอนมัสก์เมื่อกี้นี้ คือจริง ๆ อย่างที่พี่บิ๊กบอกคือ ในปัจจุบันเนี่ยมันมีวิถีทางที่จะคนข้างบนมันจะเลี่ยงระบบไปเลย อืม ต่อให้เลยนะว่ารัฐบาลแม่งเปลี่ยนระบบ อืม แบบมึงพยายามทำยังไงก็ได้ให้มึงดูดเงินจากคนรวยแล้วเอามากระจาย ไม่มีการแบบยักยอกเงิน ไม่มีการแบบคอร์รัปชันเลยนะ อืม ไอ้เชี่ยคนข้างบนอ่ะแม่งก็จะพยายามหลีกเลี่ยงวิธีการดูดเงินจากรัฐบาลมาได้อยู่ดี อืม เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันเชื่อมกันหมดระบบการเงินของโลกอ่ะ อืม มันก็เอาเงินไปไว้ที่อื่นได้อยู่ดีไม่ อืม เหมือนเมื่อก่อนที่แบบไอ้เชี่ยถ้าอยู่ในไทยแม่งจะเอาเงินไปหนีไปอยู่ที่อื่นแม่งหนีไม่ได้ หนียาก อืม เดี๋ยวนี้แม่งแบบว่ามึงแบบโอ้โหระบบแม่งเชื่อมโยงกันหมดมันเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่แบบว่า มึงจะให้มีระบบสักระบบหนึ่งที่แม่งฟันเนลแม่งดูดเงินจากคนข้างบนลงมาให้ข้างล่างแม่งยากมาก ใช่ มันยาก มันต้องใช้เวลายาวนานเลยแหละพี่บวง แต่ว่าจะเรียกว่ามันเป็นไปไม่ได้ ผมคิดว่ามันอยู่ที่ว่าตั้งธงว่ายังไง คือคุณต้องการแบบว่า อืม โอ้โห แบบแฮปปี้เท่ากันรวยสุดแบ่งล่างสุดต้องมีคุณภาพชีวิตเท่ากันมันไม่ได้อย่างนั้นอันนั้นนะคือมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วทางไอเดียแต่ว่าที่ผมจะพูดคืออย่างน้อยๆให้มันแบ่งทรัพยากร ให้คนข้างล่างมันไม่ลำบากมากจนชีวิตมึงก็ต้องวนลูปอยู่สั้นๆ และชีวิตมึงไม่มีโอกาสได้ออกมา ศึกษาตัวเองให้โอกาสตัวเองมีฟูกให้ตัวเองล้มได้ลองผิดลองถูกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตทางจิตวิญญาณหรือทางการศึกษาส่วนหนึ่งด้วยใช่ไหมล่ะก็เลยเป็นที่มาว่าไม่ว่ามึงจะด่ายังไง ไม่ว่าคนไทยจะด่าแจ็คแป๊บโฮขนาดไหนด้วยจิตใจหรือด้วยความรู้สึกอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ทุกท่านผมว่ามันก็วิจารณ์อย่างสุจริตแล้วก็แจ็คแป๊บโฮก็ทำผิดจริงๆแต่ก็ไม่ลืมว่าเราก็สร้างแจ็คแป๊บโฮคนนี้ขึ้นมาในสังคมเราอันกว้างใหญ่อันนี้นะฮะ